くそれが使命さその正義呼び覚ませ命をかけて熱い風受け止めろ永遠にがสามพี่น้องตระกูลโกลถูกบังคับให้ถอนตัวออกจากวงการกีฬาแต่สำหรับองค์การดาร์กแล้วมันไม่ใช่เพียงแค่นั้นแต่หมายถึงดัดแปลงให้เป็นหุ่นยนต์รบเพื่อทำสงครามแล้วส่งไปขายให้กับนายทุนที่ต้องการซื้อไปเพื่อแย่งชิงอาณาเขตบนดาวดวงอื่นแมกนัมเอสและมักวินดี้ได้ช่วยโกลมาสที่รอดมาได้อย่างวุดวิดและบุกกลับเข้าไปช่วยโกลฟุตกับโกลอาร์มที่ยังอยู่ในโรงงานลับและในที่สุดพวกเขาก็เรียกวิญญาณของหุ่นยนต์นักกีฬากลับคืนมาได้เสนอตอนหนีสุดชีวิตเพื่ออิสรภาพปฏิกิริยาพลังงานจากแม่น้ำเอสชัดขึ้นทุกทีแล้วล่ะค่ะใช่ที่นั่นจริงๆซะด้วยสิสำนักงานใหญ่ของดักปรินซ์2 คนต้องอยู่ในนั้นแน่ทำไมถึงไปอยู่ที่นั่นได้จะพวกดาร์กเนี่ยคงไม่ได้วางแผนชั่วๆแกล้งเราแล้วแข่งกีฬาแพ้เราหรอกนะถ้างั้นก็ต้องเจอดีกันหน่อยแล้วล่ะอย่าเพิ่งวู่วามไปสิพวกเราไม่ได้ไปหาเรื่องตีกับใครนะจะบอกให้แค่ไปพาตัว2 คนนั้นกลับมาก็เท่านั้นแหมแต่ว่าถ้าเป็นดาร์กแล้วก็ต้องผมเองผมเคยอยู่กับดาร์กมาก่อนผมรู้ดีงั้นเหรอถ้างั้นนายต้องช่วยกันหน่อยแล้วนะเชื่อมือเธอหน้าไม่เป็นไรใช่ไหมไม่เป็นไรก็ยังชั่วขึ้นมากแล้วห้องนี้มันยาวไปถึงไหนกันเนี่ยเดินมาตั้งไกลแล้วฉันจะเดินไม่ไหวแล้วมันจะมีทางออกอยู่ตรงไหนสักแห่งหนึ่งสิหน้าเจอแล้วไงทุกคนระวังตัวไว้ด้วยรออะไรพี่เป็นอะไรไปช็อกเซอร์กิตกอร์อาร์มกอนฟุตกอร์มัสรับปฏิกิริยาเรียบร้อยแล้วช็อกสกิลระดับ3ปฏิบัติการตามคำสั่งในโปรแกรมเรียบร้อยเจ้าพวกนั้นมันโง่จริงๆที่คิดว่าจะหนีออกไปจากที่นี่ได้อะไรกันเนี่ยทำไมมันปวดอย่างนี้เขาเรียกว่าช็อกเซอร์กิตมันในตัวของพวกดาร์กอย่างนายทุกๆคนเลยช็อกเซอร์กิตอย่างนั้นเหรอลุกขึ้นมาสิสามพี่น้องตระกูลโกลลุกขึ้นมาพวกดาร์กน่ะมันกำลังใช้ช็อกเซอร์กิตบังคับพวกนายอย่ายอมแพ้พวกมันในโรงงานนี่มันจะต้องมีเครื่องมือเลเซอร์ที่ไหนสักแห่งหนึ่งแน่นอนพยายามอดทนไว้ไปถึงที่นั่นกันแล้วกันแล้วฉันจะช่วยถอดช็อกเซอร์กิตออกให้เองใครจะไปยอมแพ้มันง่ายๆไม่มีทางลุกขึ้นเถอะลุกขึ้นมาแล้วฟุตมัสพี่แย่จริงเลยไอ้พวกดาร์กเนี่ยสกปรกที่สุดเลยเจอแล้วมีเครื่องมือครบเลยด้วยวินดี้ขอโทษทีนะรออยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันไม่เป็นไรแล้วนะมีเครื่องมือนี่แล้วเดี๋ยวก็สบายแล้วทุกคนนายจะทำยังไงกับเราจะใช้เครื่องมือทำลายช็อกเซอร์กิตในตัวของพวกนายสิมาทางนี้แม็กนัมระวังอะไรเฮ้ยเดี๋ยวนี้นะ
หยุดนะหยุดเดี๋ยวนี้ บอกให้หยุดยังไงล่ะ ฮะผู้จัดการใหญ่ เจ้ากิโรชิระดับ6ไปเลย ช็อกสึกิระดับ 6 ปฏิบัติการ ทำไมโหดร้ายอย่างนี้ ดูไม่ต่างกับเศษเหล็กกองใหญ่เลยนะเนี่ย กิโรชิ เจอกันจนได้นะ ฉันอยากจะเจอกับแกมานานแล้วแมกนัมเอสหรือจะให้เรียกแกว่าซิลเวอร์ฟรอนเทียแห่งทีมดาร์คคิงดีล่ะหรือว่าอยากจะให้เรียกชื่อตอนที่เป็นหุ่นสงคราม ไม่ว่าแกจะพยายามปิดบังตัวเองยังไงก็ตามเราก็รู้จักตัวจริงของแกอยู่ดี ชื่อของฉันคือแมกนัมเอส เป็นแค่หุ่นยนต์คิดจะสลัดอดีตทิ้งอย่างนั้นยังแกน่ะนะไม่มีสิทธิ์ที่จะกำหนดชีวิตของตัวแกเองหรอก ไม่ว่าอดีตหรืออนาคตก็ตามแกหลบหนีจากสงครามในอวกาศแล้วยังอุตส่าห์กลับมาหาเราอีกเนี่ยตามประวัติแล้วถ้าหากหุ่นยนต์ตัวไหนถูกดัดแปลงส่งไปสนามรบแล้วล่ะก็จะไม่มีวันได้กลับมาอีกเลยแต่แกก็กลับมาจนได้ เพราะอะไร แกถึงได้มาที่นี่ เพื่อมาช่วยพวกหุ่นยนต์ที่เหลือยังไงล่ะ ว่าไงนะ พวกแกเอากีฬามาเป็นข้ออ้างแต่ว่าเบื้องหลังก็คือโรงงานผลิตหุ่นยนต์รบฉันกลับมาที่นี่ก็เพื่อไม่ให้หุ่นยนต์ที่เหลือต้องถูกดัดแปลงส่งไปสนามรบอีกยังไงล่ะหุ่นยนต์นักกีฬาควรจะมีวิถีชีวิตที่เหมาะสมอยู่เพื่อกีฬาโดยแท้จริงนี่แหละเหตุผลที่ฉันต้องกลับมาที่นี่ละ ถ้าทางวงจรความรู้สึกของแกเนี่ยจะเสียจริงๆซะด้วยนะยังแกเนี่ยนะไม่น่าบังคับให้ถอนตัวจากวงการเลยรู้อย่างนี้ทำให้เศษเหล็กไปสนานแล้ว แต่แกไม่มีทางทำอย่างที่คิดได้อีกแล้วเลยรู้สึกว่าแกยังไม่รู้สถานภาพของตัวเองดีสักเท่าไหร่เลยนะแมกนัมเอสว่าไง จากหน้าตึกนะครับ มีคนอ้างว่าเป็นโค้ชของทีมสเวกเกอร์สันครับ ฉันมีธุระด่วนนะยังไงก็ต้องขอเข้าพบผู้จัดการใหญ่ให้ได้ เขาบอกแล้วว่าตอนนี้ผู้จัดการใหญ่ไม่ว่าง ให้คุณเข้าพบไม่ได้หรอกนะ ถ้าอย่างงั้นนะเราจะเข้าไปพาตัวแมกนัมเอสกับมาร์ควินดี้ที่อยู่ในตึกออกมาเองเลยได้หรือเปล่าเล่าแย่จริงเลย ผมจะนำทางให้เองครับ ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเข้าไปโดยพนักงานไม่ได้ ไม่ต้องไปฟังมันปล่อยมันไปว่าไงล่ะ มันจับคลื่นปฏิกิริยาพลังงานได้ยังไงนะ ฮะยังงั้นเหรอเอาละงั้นฉันไปพบมันเอง จัดการมันซะโอ้ดูดเอาพลังงานออกมาให้หมดอย่าให้มันหนีไปไหนนะจนกว่าฉันจะกลับมาหายไปแล้วอะปฏิกิริยาพลังงานของแมกนัมเอสอยู่ดีๆก็หายไปเลยอะ ว่าไงนะ เป็นไปได้ยังไงน่ะ ถ้าหุ่นนักกีฬาของฉันเป็นอะไรไปในตึกนี้แล้วก็พวกแกต้องรับผิดชอบเดี๋ยวจะบอกให้ ผมไม่รู้เรื่องนะ ผมไม่เกี่ยวด้วยสักหน่อยนะ อ้าวอะไรกันล่ะเนี่ยมากันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะ ขอรบกวนหน่อยนะครับ คุณกรุชิ หุ่นของเราเนี่ยนะ คุณที่ชื่อมักวินดี้กับแม่นำเอสของทีมเรามาที่นี่ เราก็เลยจะขอเข้าไปพาตัวเขากลับนะครับ
เอ๊ะมันเรื่องอะไรกันนะผมไม่เห็นรู้เรื่องด้วย โกหกเราจับคลื่นปฏิกิริยาพลังงานได้ชัดแจ๋วเลยนี่นา โค้ชเอ็ดมันถ้าไม่มีธุระอะไรแล้วก็ขอเชิญกลับไปได้แล้ว พวกเราไม่ได้มาเพื่อหาเรื่องใครนะขอแค่เขาไปพาตัวสองคนนั้นกลับเท่านั้น แล้วเราจะไปทันที ฟังดูแล้วเหมือนกับเราจับตัวหุ่นยนต์ของพวกคุณเอาไว้เลยทีเดียวนะ แล้วมันไม่ใช่หรือไงล่ะ เข้าใจแล้วถ้ามั่นใจขนาดนั้นก็ลองเข้าไปหาดูเองสิถ้าปล่อยให้กลับไปทั้งที่ยังสงสัยเหมือนกับเราแกล้งนั่นแหละนะเฮ้ยแต่ว่าที่นี่เป็นสำนักงานใหญ่ของดักเราปล่อยให้คนนอกเข้าไปวุ่นวายไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นเราจะให้เวลาแค่1 ชั่วโมงเท่านั้นนะพอใจไหม ตกลงครับเอาละเราไปกันเถอะไป ช้าก่อนยังมีข้อแม้อีกหน่อยถ้าหมดเวลาแล้วยังหาไม่พบอีกแล้วก็ หุ่นยนต์นักกีฬาของพวกคุณทั้งหมดเนี่ยจะต้องเข้ามาสังกัดองค์การดาของเราทันทีไปว่ายังไงถ้ายอมตกลงตามเงื่อนไขนี้ก็เข้าไปหาได้เลยว่ายังไงคุณเอ็ดมัน ตกลง เรายอมรับเงื่อนไขที่สุด คุณอาค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็เชิญตามสบายเลย ไปยอมตกลงกับมันแบบนั้นน่ะแล้วเราจะทำยังไงอ่ะ ไม่ต้องห่วงนะสองคนนั้นจะต้องอยู่ในนี้แน่นอนที่สุด เราแยกย้ายกันตามหาดีกว่า ห้องใต้ดินมันกว้างมากเลยล่ะ ตกลง พี่ แมกนัมเอส นี่ เจ้าพวกโง่ฆ่าตัวเองชัด ดูท่าทางจะไม่อยู่แถวนี้นะ อย่าเพิ่งหมดหวังสิ หากันต่อไปดีกว่า พลังเพลงเล็บสังหาร พี่อ๋อสำเร็จแล้วฮะ ๆเอ้ย ไม่ไหวอ่ะ หาไงก็หาไม่เจอ จะหมดเวลาอยู่แล้ว ฉันใช้เครื่องค้นหาเต็มพลังแล้วก็ยังหาไม่เจอเลยนะเนี่ย จะทำไงต่อไปดีล่ะ หลังจากเอสรอเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเข้าฉันยังมีแรงอยู่อีกเยอะนะ อย่าดูถูกโกอาร์มนะจะบอกให้ ลืมตาขึ้นสิแมกนัมเอส
ดูนี่สิปฏิกิริยาพลังงาน อะไรนะ จากที่ไหนฮะ จากข้างล่างเนี่ยจากข้างล่างนี่เอง มีอะไรอยู่ข้างล่างอีกอย่างนั้นเหรอฮะ ทับจอย ไม่รู้หรอกชั้นเนี้ยเป็นชั้นล่างสุดของดาร์กแล้วนี่นา แต่ว่าปฏิกิริยามันมาจากข้างล่างนี่แน่ๆเลยตรงกับที่เรายืนอยู่ด้วยอะ รู้สึกว่าเครื่องจับคลื่นของพวกคุณจะเสียซะแล้วละมัง คุณกิรชิ ข้างล่างนี่ไม่มีอะไรสักหน่อย ผมว่าคุณเอาเครื่องจับคลื่นไปซ่อมซะดีกว่านะ ผู้จัดการครับ ต้องลงไปอีกแค่ไหนครับ มันก็ คงสักประมาณ50 เมตรได้ละมั้ง หรือเคนรอเดี๋ยว ขอโทษนะครับ ผมรอไม่ได้นะครับย่าพลังหมัดริวเคนเอาละลงไปข้างล่างกันเถอะ พลังอาวุธสังหาร เกือบไปแล้วนะ คงไม่เป็นไรแล้วล่ะนะแม็กนัม ไปกันเถอะพวกเรา อ๋อเสียใจด้วยนะ มันโดนพอดีเลย ช่วยไม่ได้หรอก ไม่เป็นไรใช่ไหม เหลือก็ถึงนอกเดี๋ยวพวกมันก็แห่ไปอีกหรอกพลังดาบฟ้าฟ้าพิฆาตยะ ไปก่อนนะคะ ยังเหลือ3 นาทีจะครบเวลาตามกำหนดขอโทษที่ทำให้ท่านเสียหายนิดไปก่อนละแมกนัมมักวินดีพวกเราจะไม่ลืมพวกนาย ความที่มีใจสู้ของพวกนาย แล้วก็จิตใจนักกีฬาที่สูงส่งของพวกนายด้วย เราก็จะไม่ลืมพวกนายเหมือนกันนะ แล้วพวกเราจะทำไงต่อไป พวกเราตั้งใจว่าจะไม่กลับไปดาร์กอีกแล้ว เราจะเดินทางไปรอบโลกเพื่อฝึกฝีมือ แล้วก็เล่นกีฬาไปเรื่อยๆนะไปก่อนนะ ไปหรอก ลาก่อน ลาก่อน โชคดีนะ สวัสดีนะจ๊ะ รักษาตัวด้วยนะ บ๊ายบายโชคดีนะ เจอกัน โลกออกไปทีนะ อ้าวเป็นอะไรไปอ่ะทำใจดีไว้ แมกนัม ฮะ ช่วยเอานี่ ส่งให้นักกีฬาที่ชื่อแมกนัมเอ็ดด้วยเร็วสิ
เอ๊ะนี่เป็นอะไรหรือเปล่าทำใจดีไว้